สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราเจลลี่ป้าวันนี้พวกเราจะมาพาชมน้ำตกโป่งพระบาทค่ะจะเป็นยังไงไปดูกันขึ้นมาถึง200 เมตรแล้วนะคะแต่อากาศไม่เป็นใจนะคะเพราะว่ามีฝนเริ่มตกแล้วเราจะขึ้นไปได้อีกแค่นิดเดียวนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับไปตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วนะคะเราจึงจะหยุดถ่ายทำกันเพียงเท่านี้นะคะถ้าเปลี่ยนก็ขอทางไว้โอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสเราจะมาถ่ายทำต่อนะคะขออภัยที่ไม่ได้พาไปดูความสวยงามของน้ำตกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องเราได้